ในคัมภีร์มรณะของชาวอียิปต์มีมนต์ขับไล่ร่ายว่าจงไปให้ไกลข้าเจ้าแมลงสาบอันโสโครกเรายังพยายามไล่มันแม้ผ่านไปกว่า 3,000 ปีตั้งแต่วางกับดักไปจนถึงฟาดด้วยรองเท้าแต่ดูเหมือนพวกแมลงสาบจะทนได้เสียทุกอย่างแล้วอะไรกันที่ทำให้พวกมันตายยากเหลือเกินโลกเรามีแมลงสาบอยู่เกือบ 5,000 ชนิดด้วยกัน 99% ของแมลงสาบอาศัยตามแหล่งต่างๆมากมายซึ่งพวกมันล้วนมีบทบาทสำคัญต่อระบบนิเวศโดยการหมุนเวียนอินทรียวัตถุที่ย่อยสลายหรือตายไปแล้วรวมถึงเป็นอาหารให้สัตว์ชนิดอื่นแต่หลายสิบชนิดก็ปรับตัวมาอยู่ร่วมกับมนุษย์พบมากที่สุดคือสายพันธุ์เยอรมันและอเมริกันด้วยความยืดหยุ่นในการปรับตัวทั้งทางกายภาพและทางเคมีวิธีกำจัดแบบเก่าๆจึงใช้ไม่ได้ผลกับสิ่งมีชีวิตเจ้าปัญหาตายยากตัวนี้แมลงสาบอเมริกันใช้ขนเป็นประสาทสัมผัสเพื่อรับกระแสลมแผ่วและส่งสัญญาณไปยังสมองส่วนกลางทันทีทำให้พวกมันเพ่นหนีได้ภายในเสี้ยววินาทีนับเป็นสัตว์ไร้กระดูกสันหลังที่เร็วที่สุดซึ่งวิ่งเร็วถึง50ช่วงตัวต่อวินาทีเทียบได้กับคนที่วิ่งเร็วถึง300กิโลเมตรต่อชั่วโมงการหาที่ซ่อนตัวก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นเพราะมีลำตัวที่แบนราบและยืดหยุ่นทำให้หดตัวเล็กกว่าเสี้ยวหนึ่งของความสูงได้ต่อให้เหยียบลงไปมันก็กระจายแรงกระแทกไปตามร่างกายจนทนแรงอัดได้มากถึง900เท่าของน้ำหนักตัวความถึกทนของแมลงสาบยังไม่หมดเท่านี้มันสามารถกินซากหรือเซลล์ของเสียได้สารพัดทั้งเส้นผมขี้ไคร่กาวและกระดาษซึ่งอาจเพราะมีเอนไซม์ย่อยอาหารหลากชนิดแมลงสาบโตได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ขาดสารอาหารพวกมันมักกินของเน่าเปื่อยที่มีไนโตรเจนต่ำอันเป็นองค์ประกอบสำคัญของ DNA และโปรตีนแต่ดำรงอยู่ได้ด้วยการกักเก็บเศษอาหารที่มีไนโตรเจนไว้ในร่างกายและยังมีแบคทีเรียประจำถิ่นที่คอยหมุนเวียนไนโตรเจนให้เป็นโมเลกุลที่มีประโยชน์สำหรับตัวเองในขณะเดียวกันแมลงสาบเยอรมันจะกินอึและอ้วกของตัวเองและไม่ลังเลที่จะกินซากพวกเดียวกันหรือตัวที่กำลังจะตายแมลงสาบอเมริกันจะวิ่งเล่นอยู่ในท่อระบายน้ำกินอุจจาระและเป็นพาหะของแบคทีเรียอีโคไลกับเชื้อสเตฟฟิโลคอคคัสแต่พวกมันก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบใดๆเนื่องจากแมลงสาบมียีนที่สร้างภูมิคุ้มกันคอยต่อต้านเชื้อโรคต่างๆยีนเหล่านี้จะถูกจำลองครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อแมลงสาบติดเชื้อระบบภูมิคุ้มกันจะปล่อยโมเลกุลที่ต่อต้านเชื้อโรคออกมาจำนวนมากแมลงสาบยังมีเกราะป้องกันมากมายที่ทนยาฆ่าแมลงได้หากตัวที่ไม่มีเกราะป้องกันเดินบนพื้นผิวที่ถูกพ่นยาไว้เช่นยาฆ่าแมลงไพริทรอยด์ผลลัพธ์อาจรุนแรงถึงตายเมื่อดูดซึมแล้วสารเคมีจะจับกับโปรตีนในช่องโซเดียมซึ่งช่วยแพร่กระจายกระแสประสาทยาฆ่าแมลงไพริทรอยด์จะเปิดช่องโซเดียมไว้ทำให้เส้นประสาทช็อตซ้ำๆและแมลงสาบก็จะตายลงในที่สุดแต่หากเป็นแมลงสาบตัวที่ทนไพริทรอยด์ได้ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมทำให้พวกมันมีช่องโซเดียมที่ไพริทรอยด์ไม่สามารถไปจับได้ยิ่งกว่านั้นแมลงสาบยังผลิตเอนไซม์ล้างพิษมากขึ้นทำให้ยาฆ่าแมลงไม่มีพิษภัยอีกต่อไปมันกลับขับถ่ายยาออกมาเสียด้วยซ้ำเนื่องจากแมลงสาบเยอรมันแพร่พันธุ์เร็วไม่กี่เดือนก็อาจวิวัฒนาการจนต้านทานยาฆ่าแมลงชนิดใหม่ได้ปัจจุบันพวกมันต้านสารเคมีได้ถึง43ชนิดแต่ตรงข้ามกับที่หลายคนเชื่อกันแมลงสาบอาจไม่รอดหากเจอระเบิดนิวเคลียร์หากเทียบกับแมลงชนิดอื่นแมลงสาบทนรังสีได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นตัวที่อยู่ใกล้กับจุดระเบิดคงตายทันทีส่วนตัวที่อยู่ไกลจุดระเบิดคงอาการสาหัสนอกจากนี้ภัยพิบัติที่เป็นอันตรายต่อมนุษยชาติก็อันตรายต่อที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของแมลงสาบเช่นกันบางทีวิธีเดียวที่จะเอาชนะแมลงสาบได้ก็คือการทำลายล้างทั้งสองเผ่าพันธุ์หรือบางทีแมลงสาบอาจพบหนทางรอดอย่างน่าประหลาดหลังจากมนุษย์สูญพันธุ์แล้วหากคุณรักการเรียนรู้ติดตามช่องของเราจะเผยแพร่วิดีโอใหม่เกี่ยวกับทุกสิ่งในทุกสัปดาห์นับตั้งแต่ประวัติศาสตร์โลกในมุมมองของแมวไปจนถึงวิธีเป็นผู้ฟังที่ดีขึ้นคอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ